ออทิสติกไม่ใช่คนบกพร่องทางสติปัญญาแล้วคนบกพร่องทางสติปัญญากับออทิสติกแตกต่างกันอย่างไรอะไรคือออทิสติกอะไรคือคนบกพร่องทางสติปัญญาคลิปนี้มีคำตอบสวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการอธิบายลักษณะของคนที่เป็นคนบกพร่องทางสติปัญญาและคนออทิสติกครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคือเรื่องของเรื่องเลยก็คือได้มีหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าคนสองกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มเดียวกันเราอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าคนที่เป็นออทิสติกก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องสติปัญญาซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะออทิสติกก็คือออทิสติกสติปัญญาก็คือสติปัญญาเป็นคนละกลุ่มกันเป็นเด็กพิเศษทั้งคู่หรือที่เราเรียกว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษทั้งคู่แต่ว่าเป็นเด็กคนละกลุ่มกันนะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในคลิปนี้กันครับว่าคนสองกลุ่มนี้แตกต่างกันอย่างไรเนาะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายความหมายและนิยามของออทิสติกและสติปัญญานะครับหรือเราจะเรียกว่าบกพร่องทางสติปัญญาว่าแตกต่างกันอย่างไรครับนะคือเรื่องของเรื่องเลยเนี่ยก็คือมีหลายๆคนเนี่ยได้สอบถามผมเข้ามาแล้วก็ตามความเข้าใจของเราเนาะในสังคมก็มีความเข้าใจกันผิดเหมือนกันว่าคนที่เป็นออทิสติกก็คือคนที่ปกป้องทางสติปัญญาก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้คำว่าคนปกป้องทางสติปัญญาเนี่ยอาจจะพูดถึงขนาดที่ว่าเป็นคนที่ปัญญาทึบหรือมีคำที่หนักกว่านั้นก็คือคำว่าปัญญาจุดๆผมขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่าผมไม่ส่งเสริมให้เรียกแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยไม่อยากจะไปใช้คำนี้กับคนที่เป็นกลุ่มปกป้องทางสติปัญญาเพราะฉะนั้นผมเลยขออนุญาตไม่พูดในคลิปนี้นะแต่ว่าเราก็ถือว่าเรารู้กันเนาะว่าความหมายของคำนั้นคืออะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสองกลุ่มนี้แตกต่างกันอย่างไรผมจะเล่าให้ฟังครับว่ากลุ่มออทิสติกคืออะไรและกลุ่มปกป้องทางสติปัญญาคืออะไรเราจะได้ไม่สับสนกันเนาะว่าคนสองกลุ่มนี้จริงๆแล้วคือคนละกลุ่มกันครับแล้วก็สติปัญญาเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของรูปแบบความบกพร่องของเขาที่เขาต้องการความช่วยเหลือพิเศษในแบบของเขาส่วนออทิสติกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งออทิสติกก็จะมีหลายระดับเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมขอเริ่มจากกลุ่มบกพร่องทางสติปัญญาก่อนเลยครับสำหรับคนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาหรือภาษาอังกฤษเรียกสั้นๆย่อๆว่ากลุ่ม ID สำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของสติปัญญาครับนะจนกระทั่งส่งผลถึงกระบวนการคิดวิธีการคิดรวมไปถึงเรื่องของพฤติกรรมต่างๆซึ่งถือว่าเป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษกลุ่มหนึ่งคือตามภาษาชาวบ้านที่เรามักจะเรียกคนกลุ่มนี้เราก็จะเรียกว่าคนปัญญาทึบหรือคนปัญญาจุดๆผมขอไม่เรียกแล้วกันนะว่าปัญญาอะไรแต่ว่าคิดว่าท่านก็คงรู้เนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็เรียกกันด้วยภาษาชาวบ้านแบบนั้นแต่ว่าผมในฐานะที่เรียนการศึกษาพิเศษมาแล้วก็ฐานะด้วยความที่ว่าเราก็เรียนจิตวิทยาพัฒนาการมาเราก็ไม่อยากให้เรียกแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่เป็นเชิงลบมากกว่าก็เลยไม่อยากให้เรียกแบบนั้นเนาะแต่ถือว่ามีความเข้าใจตรงกันว่าคนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่เรียนรู้ได้ช้าหรือว่าคนกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของสติปัญญาซึ่งสอดคล้องหรือเกี่ยวข้องกับระดับค่าสติปัญญาหรือค่า IQ นั่นเองเนาะก็คือว่าง่ายก็คือคนกลุ่มนี้มีค่า IQ ที่ต่ำกว่าเกณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเกณฑ์ส่วนหนึ่งที่เกิดจากเกณฑ์ที่เขาใช้ในทางการศึกษาพิเศษและเกิดจากเกณฑ์ที่แพทย์ใช้ในการวินิจฉัยส่วนหนึ่งก็มาจากเกณฑ์ DSM-5 เช่นเดียวกันครับนะก็ระบุครับว่าคนที่มีค่าระดับ IQ ต่ำกว่า70ถือว่าเป็นคนที่บกพร่องทางสติปัญญาทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้คืออะไรอะคนที่บกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยเราอธิบายง่ายๆก็คือเขามีการเรียนรู้ทางสติปัญญาและการใช้สติปัญญาที่ช้าเกินไปกระบวนการคิดต่างๆวิธีการคิดต่างๆช้าเกินไปจนกระทั่งมันส่งผลต่อเรื่องของกระบวนการคิดเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เขาจะปรับตัวได้เรื่องของพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกมาเรื่องของการสื่อสารเรื่องของทักษะสังคมเขาก็จะมีปัญหาครับนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขามีทุกอย่างที่ช้ากระบวนการคิดต่างๆช้าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเปรียบเทียบเหมือนกับว่าคอมพิวเตอร์ที่ CPU ช้า CPU คือหน่วยประมวลผลกลางที่ช้าพอ CPU ช้าปุ๊บทุกอย่างก็เลยช้าตามไปหมดเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ต่างๆเขาจึงช้าไปหมดทุกฟังก์ชันครับนะช้าต่ำกว่าเกณฑ์ไปหมดทุกฟังก์ชันนี่คือลักษณะของเด็กที่บกพร่องทางสติปัญญาก็คือพอฟังก์ชันต่างๆเขาช้าไปหมดการสื่อสารภาษาเขาก็ช้าตามเรื่องของระบบกล้ามเนื้อก็อาจจะช้าตามนะเรื่องของทักษะสังคมก็จะช้าตามไปได้ด้วยเหมือนกันเนาะแต่มันจะต่างกับกรณีของออทิสติกตรงที่ว่าออทิสติกเนี่ยมันจะมีความช้าในทางทักษะสังคมเหมือนกันแต่ว่าออทิสติกเนี่ยเกิดจากเรื่องของการเรียนรู้ทางสังคมที่ล่าช้าหรือว่าเกิดจากที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า social delphic อะครับก็คือมีการล่าช้าทางการเรียนรู้สังคมหรือเราเรียกง่ายคือไม่มีเซนส์ทางสังคมก็เลยทำให้เขาไม่รู้เรื่องนั้นแต่ว่าสติปัญญาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเซนส์ทางสังคมครับสติปัญญาบางคนเนี่ยมีเซนส์ทางสังคมด้วยซ้ำแต่ว่าเขาเรียนรู้ได้ช้ากว่าวัยแค่นั้นเองเนาะคือเขาเรียนรู้ทางสังคมได้เพราะเขามีเซนส์แต่ว่าช้า
ช้ากว่าวัยแต่ออทิสติกเนี่ยอาจจะไม่ช้ากว่าวัยก็ได้ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่กลุ่มสติปัญญาร่วมด้วยเนาะแต่ว่าออทิสติกก็อาจจะมีเรื่องของเซนส์ทางสังคมที่ไม่ดีอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะแยก2กลุ่มให้ชัดเจนว่าสติปัญญาคือกลุ่มที่มีการเรียนรู้ทุกด้านช้าเหมือนกับ CPU คอมพิวเตอร์ที่ช้าทำให้ทุกฟังก์ชันเข้าช้าตามไปหมดนี่คือกลุ่มสติปัญญาครับสอนคนทั่วไปสอนครั้งเดียวอาจจะเข้าใจแต่สติปัญญาอาจจะต้องสอนถึง5ครั้งถึงจะเข้าใจนี่คือลักษณะอย่างหนึ่งของกลุ่มปกพร่องทางสติปัญญาครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแล้วกลุ่มปกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยสามารถแบ่งได้ออกเป็นกี่ระดับและมีอะไรบ้างครับสำหรับเกณฑ์ของกลุ่มความบกพร่องทางสติปัญญานั้นเราสามารถแบ่งความรุนแรงได้ออกเป็น4ระดับดังนี้1ระดับอาการเล็กน้อยสำหรับคนกลุ่มนี้นั้นจะมีระดับ IQ อยู่ที่ 50-69 เด็กกลุ่มนี้สามารถพัฒนาด้านทักษะสังคมและด้านการสื่อสารได้เหมือนเด็กทั่วไปแต่มักจะมีความบกพร่องด้านประสาทสัมผัสการเคลื่อนไหวและทักษะวิชาการสามารถฝึกทักษะด้านสังคมและเลี้ยงชีพพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้เป็นแรงงานที่ไม่ต้องใช้ทักษะฝีมือหรือกึ่งใช้ทักษะฝีมือแต่อาจจะต้องการคำแนะนำและการช่วยเหลือบ้าง 2. ระดับอาการปานกลางสำหรับคนกลุ่มนี้นั้นจะมีระดับ IQ ที่ 35-49 สามารถฝึกอบรมได้ในทักษะการช่วยเหลือดูแลตัวเองเรียนรู้ที่จะเดินทางด้วยตัวเองได้ในสถานที่คุ้นเคยและฝึกอาชีพได้บ้างสามารถทำงานที่ไม่ต้องใช้ทักษะฝีมือแต่ควรอยู่ภายใต้การกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด 3. ระดับอาการรุนแรงสำหรับคนกลุ่มนี้นั้นจะมีระดับ IQ อยู่ที่ 20-34 มักจะพบทักษะในทางด้านการเคลื่อนไหวได้ล่าช้าอย่างชัดเจนมีทักษะด้านภาษาที่พัฒนาได้ช้าทักษะการสื่อสารการสื่อความหมายมีเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีพอจะฝึกทักษะการดูแลตัวเองเบื้องต้นได้บ้างแต่น้อยดำรงชีวิตอยู่ในสังคมภายใต้การควบคุมดูแลอย่างเต็มที่การทำงานต้องการโปรแกรมในชุมชนหรือต้องการความช่วยเหลือที่พิเศษในการช่วยเหลือเขาเป็นการเฉพาะ 4. ระดับอาการรุนแรงมากสำหรับคนกลุ่มนี้นั้นจะมีค่า IQ ต่ำกว่า 20 ซึ่งจะมีพัฒนาการที่ล่าช้าในทุกๆด้านอย่างชัดเจนมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวและการฝึกช่วยเหลือตัวเองได้บ้างมีขีดจำกัดในการเข้าใจและการใช้ภาษาเป็นอย่างมากต้องการความช่วยเหลือและการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาทีนี้เนี่ยพอพูดถึงกลุ่มบกพร่องทางสติปัญญาแล้วเราก็จะทราบครับว่าตามเกณฑ์ของกลุ่มบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยคือระดับ IQ อยู่ที่ 70 ส่วนคนปกติทั่วไปเนี่ยค่า IQ จะอยู่ที่ 90 ทีนี้มันก็เกิดแกปช่องว่างครับระหว่างค่า IQ 70 ถึง 90 แล้วคนกลุ่มนี้เราเรียกว่าอะไรคนกลุ่มนี้เราเรียกว่ากลุ่มเรียนรู้ช้าครับนะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่ากลุ่ม slow learner นะคือคนกลุ่มนี้ก็คือเป็นคนกลุ่มที่อาจจะเรียนรู้ได้ช้ากว่าคนทั่วไปแต่ยังไม่ถึงขั้นอยู่ในเกณฑ์ของคนบกพร่องทางสติปัญญาก็คือเขาเรียนรู้ได้ช้าระดับหนึ่งครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ช้าถึงขั้นบกพร่องทางสติปัญญาแหละว่าง่ายๆอย่างคนทั่วไปสอนครั้งเดียวเข้าใจได้เลยคนบกพร่องทางสติปัญญาต้องสอน5ครั้งถึงจะเข้าใจคนกลุ่ม slow learner อาจจะสอน3ครั้งถึงจะเข้าใจครับเนาะก็คือเป็นคนที่อาจจะเรียนรู้ได้ช้าแหละแต่ว่าไม่ได้ช้าขนาดนั้นจนถึงเข้าเกณฑ์ของกลุ่มสติปัญญาอะไรแบบนี้ครับส่วนเทคนิคการสอนก็คล้ายๆกันก็คืออาจจะสอนจากง่ายไปยากเอาตามระดับความสามารถของเขาเท่าที่เขาได้ก่อนเนาะอย่างสติปัญญาเนี่ยได้แค่ไหนก็เอาตามนั้นแล้วก็กลุ่ม slow learner ได้มากขึ้นหน่อยก็ตามนั้นโดยที่ดูเด็กเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็สอนเรื่องที่จำเป็นก่อนเนาะเรื่องไหนที่เป็นเรื่องจำเป็นก็สอนเรื่องนั้นก่อนอะไรที่มันจำเป็นในการใช้ชีวิตก็สอนเรื่องนั้นไปก่อนและสุดท้ายคืออาจจะเป็นการสอนเรื่องของรูปธรรมนะเด็กบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยชอบอะไรที่เป็นรูปธรรมมากเพราะว่ามันเข้าใจง่ายกว่านามธรรมเยอะเนาะอะไรแบบนี้ส่วนกลุ่ม slow learner ก็คล้ายๆกันครับก็อาจจะสอนจากรูปธรรมมันก็จะง่ายกว่าอะไรแบบนี้ครับนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คืออธิบายให้เข้าใจก่อนว่ามันจะมี2กลุ่มที่มันอยู่ระหว่างกลางแล้วก็คือกลุ่มสติปัญญากับกลุ่ม IQ ปกติแล้วก็คือกลุ่ม slow learner หรือกลุ่มเรียนรู้ช้านี่แหละครับก็จะอยู่ตรงกลางว่าจะเป็นคนกลุ่มนี้ที่จะมาแทรกเรื่องของเกณฑ์ระหว่างคน2กลุ่มนี้ครับทีนี้เมื่อเราพูดถึงกลุ่มสติปัญญาไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะรู้แล้วครับนะว่าคนที่บกพร่องทางสติปัญญาคือคนที่มีเรื่องของการเรียนรู้ที่ช้ากว่าคนปกติทั่วไปในระดับที่ IQ ต่ำกว่า70ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะช้าในทุกๆด้านหรือทุกๆฟังก์ชันเนาะและจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียนรู้ได้ช้าแต่ว่าไม่ถึงขั้นกลุ่มสติปัญญาก็คือกลุ่ม slow learner ก็คือช่วง IQ 70-90และอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มคนที่เป็น IQ ปกติละหรือระดับสติปัญญาปกติคือ90ขึ้นไปละก็คือมีการเรียนรู้ที่ปกติทั่วไปเราก็จะทราบครับว่าเกณฑ์จะมีดังนี้ทีนี้มาพูดถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มออทิสติกหรือออทิซึม
เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจครับว่ากลุ่มออทิสติกคืออะไรครับสำหรับคำว่าออทิสติกนั้นหรือที่เราเรียกว่า Autism Spectrum Disorder หรือ ASD โดยคำว่าออทิสติกนั้นมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกคือคำว่า auto หรือคำว่า self ในภาษาอังกฤษซึ่งหมายความว่าคนกลุ่มนี้จะมีการแยกตัวอยู่ตามลำพังในโลกของตัวเองเปรียบเสมือนกับมีกำแพงใสหรือมีกระจกเงามากั้นบุคคลนี้ออกจากสังคมรอบข้างตามเกณฑ์ที่ปัจจุบันจิตแพทย์ใช้ในการวินิจฉัยนั้นเราจะเรียกว่าใช้เกณฑ์จากคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวชที่เรียกว่า DSM-5 ซึ่งตามคู่มือนั้นได้ระบุว่าออทิสติกนั้นแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ระดับได้แก่ 1. กลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยสำหรับคนกลุ่มนี้นั้นอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า High Functioning Autism ซึ่งคนกลุ่มนี้นั้นมีอาการเพียงแค่เล็กน้อยสำหรับคนกลุ่มนี้นั้นมีความน่าสนใจตรงที่ว่าบางคนอาจจะมีความสามารถบางอย่างแอบแฝงอยู่และทำให้หลายๆคนมองข้ามคนกลุ่มนี้ไปเพราะอาการไม่เห็นชัดเจนก้ำกึ่งกับคนทั่วไปในบางครั้งอาจจะมองไม่เห็นได้ชัดเจนหรืออาจจะไม่ชื่อว่าเป็นออทิสติกด้วยซ้ำเพราะอาการที่เห็นอาจจะดูไม่ชัดเจนเพราะคนกลุ่มนี้นั้นสามารถเรียนหนังสือได้ทำงานได้เพียงแค่จะติดขัดในเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นและทักษะสังคมได้ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองได้ว่าคนกลุ่มนี้นั้นอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยที่เป็นลักษณะแบบของเขามากกว่าที่จะมองว่าเป็นออทิสติกด้วยซ้ำ 2. กลุ่มออทิสติกระดับอาการปานกลางสำหรับคนกลุ่มนี้นั้นภาพรวมจะเห็นได้ชัดเจนและรุนแรงกว่ากลุ่มระดับอาการเล็กน้อยแต่ว่ายังสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้ยังสามารถเรียนร่วมได้แต่เพียงแค่ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นพิเศษในห้องเรียนหากได้รับการช่วยเหลือก็สามารถเรียนหนังสือได้อาจจะเรียนจนทั้งจบปริญญาตรีได้โดยให้เขาเรียนในสาขาที่เขาชอบและอาจจะช่วยในการบอกและช่วยเหลือในเรื่องของแนวข้อสอบเพื่อใช้ในการช่วยเหลือในการทำให้เขาสามารถเรียนจบได้ 3. กลุ่มออทิสติกระดับอาการรุนแรงสำหรับคนกลุ่มนี้นั้นจะมีลักษณะอาการของออทิสติกที่ชัดเจนมีพัฒนาการที่ล่าช้าอย่างชัดเจนในทางทฤษฎีนั้นสามารถพัฒนาได้จนกระทั่งเต็มที่ในการช่วยเหลือในการใช้ชีวิตประจำวันโดยคนกลุ่มนี้นั้นอาจจะมีพัฒนาการหลายด้านที่ล่าช้าอย่างชัดเจนเช่นอาจจะมีพัฒนาการด้านสติปัญญาร่วมด้วยที่ล่าช้าซึ่งก็จะต้องมีคนที่ดูแลประกบด้วยตลอดอาจจะมีพฤติกรรมอะไรที่ซ้ำๆอย่างรุนแรงและควบคุมตัวเองไม่ได้และมีปัญหาเรื่องการสื่อสารได้ในหลายๆคนทั้งนี้ออทิสติกในแต่ละประเภทก็จะมีระดับอาการที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละคนเช่นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันก็ตามแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีอาการที่ไม่เหมือนกันอยู่ดีสำหรับกลุ่มอาการของออทิสติกหรือที่เราเรียกว่ากลุ่ม Autism Spectrum Disorder หรือ ASD นั้นจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ด้านใหญ่ๆ 1. ปัญหาด้านพฤติกรรมสำหรับปัญหาด้านพฤติกรรมนั้นก็จะเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ยืดหยุ่นมีพฤติกรรมทำอะไรซ้ำๆจะยึดติดอะไรอยู่แค่บางอย่างฝืนใจหรือขัดใจอะไรไม่ค่อยได้ถ้าชอบอะไรก็จะสนใจหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องนั้นดูเป็นคนใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในบางด้านคุยแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจชอบมีวิธีคิดแบบหุ่นยนต์คือจะมองโลกเป็นแค่ขาวดำถูกผิดชอบคิดเข้าใจอะไรเป็นไปตามคำสั่งและมองทุกอย่างตามความเป็นจริงตามข้อเท็จจริงหรือที่เราเรียกว่าตามแฟกต์เป็นต้น 2. ด้านการสื่อสารทางสังคมสำหรับด้านการสื่อสารทางสังคมนั้นก็อาจจะมีความผิดปกติในด้านการสื่อสารอย่างชัดเจนเช่นไม่สบตาพูดได้ล่าช้ากว่าวัยพูดตอบโต้โดยที่ไม่รู้ความหมายพูดเป็นประโยคไม่ได้หรือพูดได้แต่สั้นๆบอกความต้องการตัวเองไม่ได้พูดแต่ภาษาที่ตัวเองเข้าใจพูดภาษาต่างดาวพูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในอุดมคติพูดแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจพูดไม่ชัดใช้ภาษาที่เป็นทางการหรือว่าต้องพูดตรงๆพูดภาษาเสียงโมโนโทนเป็นต้น 3. ด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและทักษะสังคมสำหรับด้านนี้นั้นจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทักษะสังคมในทุกด้านเช่นชอบอยู่คนเดียวอยู่ร่วมกับผู้อื่นไม่เป็นไม่สามารถเรียนรู้สิ่งที่คนทั่วไปสามารถเรียนรู้เองได้หรือที่เราเรียกว่าเขาไม่มี common sense ทางสังคมไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ทางสังคมและบทบาททางสังคมไม่เข้าใจเรื่องของมารยาทกาลเทศะอาจจะดูมึนๆกวนๆตรงไปตรงมาไม่เข้าใจความสัมพันธ์และความรู้สึกของผู้อื่นไม่เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของผู้อื่นบกพร่องในเรื่องของการเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่เข้าใจสีหน้าแววตาและอารมณ์ของผู้อื่นและตัวเองอาจจะแสดงสีหน้าอารมณ์ไม่เป็นคนที่เข้าใจอะไรตรงๆสวมบทบาทสมมุติไม่ค่อยเป็นต้นนอกจากนี้แล้วออทิสติกอาจจะยังมีปัญหาด้านอื่นๆได้ในออทิสติกบางคนเช่นปัญหาด้านประสาทสัมผัสหรือที่เราเรียกว่า sensory processing disorder โดยจะมีปัญหาเกี่ยวกับประสาทสัมผัสหลักๆทั้ง5ด้านที่อาจจะไวหรือช้ากว่าคนปกติหรืออาจจะเป็นเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้เช่นคนที่ประสาทสัมผัสช้ากว่าปกติอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เจ็บปวดเมื่อได้รับบาดเจ็บเท่าคนปกติหรือว่ารับรู้เสียงที่เบาเกินกว่า
ที่คนปกติทั่วๆไปจะได้ยินแต่ทั้งนี้ก็ต้องการได้ยินปกติด้วยหรือคนที่ประสาทสัมผัสไวจนเกินไปอาจจะเกิดการรับรู้ที่ไวกว่าคนปกติเช่นเสียงเบาๆแต่ได้ยินเสียงดังกว่าคนปกติไม่ชอบให้สัมผัสแตะต้องตัวเป็นต้นรวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบการทรงตัวการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่จึงส่งผลให้อาจจะดูงุ่มง่ามซุ่มซ่ามและอวัยวะต่างๆนั้นอาจจะทำงานได้ไม่สัมพันธ์กันเป็นต้นทั้งนี้ออทิสติกแต่ละคนนั้นจะเป็นลักษณะของสเปกตรัมที่แตกต่างกันออกไปเราอาจจะเรียกได้ว่าออทิสติกแต่ละคนนั้นเป็นลักษณะ100 คน100แบบถึงแม้ว่าแพทย์จะวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกและเข้าเกณฑ์ออทิสติกเหมือนกันก็ตามแต่ว่าก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าออทิสติกแต่ละคนนั้นจะเหมือนกันรวมทั้งกลุ่มอาการออทิสติกนั้นปัจจุบันทางการแพทย์ยังไม่สามารถรักษาจนหายขาดได้แต่สามารถดีขึ้นอยู่ทั้งใกล้เคียงคนปกติทั่วไปได้แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระดับของออทิสติกแต่ละคนด้วยครับทีนี้เมื่อเราทราบดังนี้แล้วเราจะเข้าใจแล้วครับว่าแท้จริงแล้วออทิสติกกับปกพร่องทางสติปัญญาคืออะไรเพราะว่าเราจะเข้าใจแล้วว่าความหมายและนิยามของมันคืออะไรและเราจะเข้าใจแล้วว่าออทิสติกไม่ใช่คนปกพร่องทางสติปัญญาและคนปกพร่องทางสติปัญญาไม่ใช่ออทิสติกเพราะออทิสติกจะมีปัญหาเรื่องเด่นๆคือความไม่ยืดหยุ่นและทักษะสังคมซึ่งเป็นข้อบกพร่องของออทิสติกแต่สติปัญญานั้นไม่ได้มีความบกพร่อง2ด้านนี้หรือด้านการสื่อสารร่วมด้วยอย่างชัดเจนแต่เขาจะบกพร่องรอบด้านในทุกๆด้านเพราะฟังก์ชันในการเรียนรู้ของเขาช้ากว่าคนปกติทั่วไปแต่เขาจะสามารถเรียนรู้ได้อธิบายง่ายก็คือระดับสติปัญญาคนกลุ่มสติปัญญาเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องความไม่ยืดหยุ่นแบบออทิสติกแต่เขาอาจจะยืดหยุ่นได้น้อยหน่อยเพราะเขาเรียนรู้ได้ช้าแต่เมื่อเขาเรียนรู้ได้เขาก็จะยืดหยุ่นได้คนที่บกพร่องทางสติปัญญาเรียนรู้ทักษะสังคมได้ช้าแต่ช้าเพราะฟังก์ชันทางสังคมเขาช้าแต่เมื่อเขาเรียนรู้ได้เขาจะเข้าใจเขาจะเรียนรู้ได้ต่างกับออทิสติกที่มีเรื่องของเซนส์ทางสังคมที่ไม่เข้าใจเนื่องจากว่าไม่มีคอมมอนเซนส์ทางสังคมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทักษะสังคมที่เสียครับหรือว่าบกพร่องด้านทักษะสังคมเนาะหรือโซเชียลเดเวลฟิกทีนี้เนี่ยก็อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือสติปัญญาปกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยกับออทิสติกสามารถเป็นร่วมกันได้ในกรณีของคนที่เป็นกลุ่มออทิสติกระดับรุนแรงเนาะหรือที่เรียกว่า severe autism นั่นเองนะตามที่พูดไปก่อนหน้านี้ในคลิปก็สามารถเป็นร่วมกับสติปัญญาได้ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นคนที่ปกพร่อง2เรื่องอะครับก็คือเป็นทั้งออทิสติกและเป็นทั้งสติปัญญาร่วมกันซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นออทิสติกที่มีปัญหาเรื่องของสติปัญญาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ต่างๆเขาจะยิ่งช้าลงไปอีกเนาะรวมไปถึงบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารการพูดหรือไม่มีภาษาพูดก็ได้ในบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่ยืดหยุ่นอย่างแรงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็โซเชียลเนี่ยทักษะสังคมอาจจะยากมากๆจนกระทั่งถึงขนาดเราอาจจะสอนได้แค่ในเชิงที่เป็นการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปในเชิงทฤษฎีเนาะอาจจะได้แค่ประมาณนั้นอะไรแบบนี้ครับในทางปฏิบัติจริงๆอาจจะได้มากกว่านั้นแต่ว่าในทางทฤษฎีอาจจะประมาณนี้แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่เป็นออทิสติกระดับรุนแรงเราจะถือว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่มีภาวะทางสติปัญญาร่วมด้วยได้เช่นเดียวกันครับนะก็อธิบายให้เข้าใจประมาณนี้เพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปครับว่าออทิสติกกับสติปัญญาปกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับเราจะได้ทำความเข้าใจกันว่าออทิสติกไม่ใช่คนปกพร่องทางสติปัญญาออทิสติกไม่ใช่คนปัญญาทึบและคนที่เป็นคนปัญญาทึบก็ไม่ได้หมายความว่าเขาแย่เสมอไปเพราะเขาก็มีคุณค่าในแบบของเขาเองเหมือนกันเขาก็เป็นคนหนึ่งเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เขาก็มีคุณค่าในแบบของเขาเช่นเดียวกันเนาะเขาก็มีความดีงามในแบบของเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราอย่าได้ไปดูถูกหรือว่าไปตัดสินใครเลยดีกว่าเราช่วยเหลือเขาในแบบที่ควรจะเป็นอย่างนั้นน่าจะโอเคกว่าครับเนาะก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับทีนี้เนี่ยผมขอพูดเสริมอีกนิดนึงแล้วกันครับนะก็คือหลังจากที่ผมได้ตัดต่อแล้วผมรู้สึกว่ามีพูดตกไปนิดนึงมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะอธิบายให้เคลียร์กันมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนิยามของออทิสติกกับนิยามของปกพร่องทางสติปัญญาจริงๆแตกต่างกันอย่างไรนะก็คือผมขอเสริมอย่างนี้แล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยออทิสติกกับปกพร่องทางสติปัญญานิยามความหมายของมันคือความขอบเขตเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าปกพร่องทางสติปัญญาใช้เกณฑ์ IQ เป็นหลักส่วนออทิสติกใช้เกณฑ์ความปกพร่องทางพัฒนาการ3ด้านความปกพร่องของออทิสติกเป็นหลักครับอธิบายแบบนี้ผมอธิบายว่าสำหรับการปกพร่องทางสติปัญญาหรือกลุ่มปกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยก็คือเขาจะมีลักษณะการเรียนรู้ที่ช้าในรอบด้านหรือทุกๆด้านก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่าเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ CPU ที่ช้าเนาะทำให้ทุกอย่างมันช้าไปหมดอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มปกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยเขามีการเรียนรู้ทุกอย่างที่ช้าทุกๆฟังก์ชันแต่ว่าไม่ได้มีฟังก์ชันใดที่โดดเด่นขนาดนั้นที่ทำให้เขาช้าเป็นพิเศษหรือตกเกณฑ์เป็นพิเศษเพียงแค่ว่าภาพรวมทุกอย่างมันช้าเพราะว่าการเรียนรู้ทางสติปัญญาเขาช้านั่นเองเนาะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างของเขาเนี่ยช้าไปหมดสรุปง่ายๆก็คือ IQ ต่ำกว่า70ถือว่าเป็นคนกลุ่มนี้หมด
นั่นเองอธิบายให้เข้าใจง่ายๆส่วนออทิสติกเกณฑ์ของมันเนี่ยไม่ได้ระบุ IQ เพราะฉะนั้นออทิสติกเกิดขึ้นได้กับทุก IQ แต่เกณฑ์ของออทิสติกก็คือปกพร่อง3ด้านก็คือด้านเกี่ยวกับพฤติกรรมที่มีความไม่ยืดหยุ่นด้านเกี่ยวกับการสื่อสารทางสังคมและด้านเกี่ยวกับทักษะสังคมและปฏิสัมพันธ์ทางสังคม3ด้านนี้คือเกณฑ์ของออทิสติกเพราะฉะนั้นออทิสติกเมื่อ IQ ต่ำกว่า70ก็ถือว่าเป็นออทิสติกที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาร่วมกันแต่ออทิสติกที่ไม่ใช่กลุ่มนั้นก็คือกลุ่ม IQ อื่นๆก็ถือว่าเป็นออทิสติกเดี่ยวๆที่ก็ถือว่ามีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปออทิสติกเนี่ยอาการเป็นมากเป็นน้อยส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับค่า IQ ถ้า IQ ยิ่งไม่ได้ต่ำเนี่ย IQ ยิ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือสูงเนี่ยความผิดปกติของออทิสติกก็จะมีน้อยลงเพราะว่าความสามารถในการเรียนรู้เขาก็จะไวขึ้นเนาะถึงเขาจะมีบกพร่องบางอย่างเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ไวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอธิบายให้ฟังครับว่าเกณฑ์ของบกพร่องทางสติปัญญาก็คือเรียนรู้ทุกอย่างช้าเช่นถ้าทักษะสังคมเขาเรียนรู้ช้าเขาช้าเพราะการคิดการเรียนรู้เขาช้าเลยทำให้เขาเรียนรู้ทักษะสังคมช้าแต่เซนส์ทางสังคมเขายังมีได้อยู่แต่ออทิสติกนั้นต่อให้เป็นออทิสติกที่กลุ่มค่า IQ ดีหรือสติปัญญาดีก็จะมีปัญหาเรื่อง common sense ทางสังคมอยู่ดีเพราะเป็นเกณฑ์ความบกพร่องของด้านทักษะสังคมของออทิสติกทีนี้เนี่ยออทิสติกเนี่ยมีหลายระดับเนาะก็คือมีอย่างที่ผมพูดไปว่ามีหลายระดับซึ่งมันสัมพันธ์กับค่า IQ ทีนี้ถ้าออทิสติกที่ IQ ดีๆเช่นออทิสติกที่ IQ ปกติถึง IQ สูงส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มออทิสติกที่เป็นระดับอาการเล็กน้อยหรือเป็นแค่เล็กน้อยนั่นแหละเนาะส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนกลุ่มที่โอ้โหเรียนหนังสือได้ทำงานได้อะไรแบบนี้หรือถ้าเขาไม่บอกว่าเป็นออทิสติกเราอาจจะมองไม่ค่อยออกเลยก็ได้เพราะว่าเขาสามารถเนียนๆได้เนาะเขาดูคล้ายกับคนทั่วไปแค่อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่แปลกๆแต่ส่วนใหญ่ก็ดูไม่ค่อยออกอะไรแบบนี้ครับนะในหลายๆคนก็จะมองไม่ค่อยออกว่านี่คือกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ถึงแม้ IQ จะดี IQ จะสูงนะสูงกว่าคนปกติทั่วไปแต่เขาก็ยังปกพร่องตามเกณฑ์3เกณฑ์ของออทิสติกนั้นอยู่ดีอะไรแบบนี้นะครับเพียงแค่ว่าโอเคก็คืออาการเขาก็จะเป็นน้อยลงแต่ว่าเขาก็จะปกพร่องอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะบอกว่ามุมมองมันต่างกันคนสติปัญญามองจากค่า IQ เป็นเกณฑ์แต่ออทิสติกมองจากค่าความปกพร่อง3ด้านทางพัฒนาการเป็นเกณฑ์นี่คือเกณฑ์ของมันที่แตกต่างกันถ้าออทิสติกที่ IQ ต่ำกว่า70ก็เป็น2อย่างร่วมกันแต่ถ้าออทิสติกที่เป็นน้อยๆที่เป็น IQ ปกติถึงสูงเราก็จะเรียกว่ากลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยหรือในต่างประเทศอาจจะใช้คำอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า high functioning autism ก็ได้ครับนะหรือจะเรียกว่า mild autism ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ก็เลยอยากจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้เคลียร์และเข้าใจกันครับทีนี้เนี่ยท้ายคลิปเนี่ยผมอยากจะฝากศัพท์คำหนึ่งเอาไว้แล้วกันเนาะจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงแล้วครับนะแต่ว่าก็ขอฝากไว้แล้วกันเพราะว่ายังมีบางคนที่เขาสงสัยอยู่เนาะก็คือคำว่า Asperger syndrome เนาะว่ามันคืออะไรกันเนาะก็จะอธิบายให้ฟังกันในคลิปนี้ครับว่ามันคืออะไรเนาะคืออย่างนี้ครับคือตามเกณฑ์คู่มือวิจัยโรคทางจิตเวชเก่าหรือที่เราเรียกว่า DSM-4 เนาะAsperger เนี่ยกับออทิสติกเขาแยกออกจากกันเขาถือว่ากลุ่มอาการออทิสติกเนี่ยจะแยกออกเป็น5กลุ่มซึ่งเขาแยกออทิสติกกับ Asperger ออกจากกันอธิบายง่ายๆก็คือ Asperger นั้นจะมีความบกพร่องบางเรื่องที่คล้ายออทิสติกแต่ว่าเป็นน้อยกว่าก็คืออธิบายง่ายๆก็คือประมาณว่าเกณฑ์ของ Asperger ก็คือมีเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นกับทักษะสังคมเป็นหลักและ IQ ปกติถึงสูงในขณะที่ออทิสติกอาจจะมีปัญหาเรื่องของทักษะสังคมความไม่ยืดหยุ่นและการสื่อสารอย่างชัดเจนกว่าและออทิสติกเนี่ย IQ มีตั้งแต่ต่ำถึงสูงได้นี่คือเกณฑ์ที่มันแยกออกจากกันหรืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆเป็นภาพก็คือคนทั่วไปคนปกติเนี่ยเป็นสีขาวคนที่เป็นออทิสติกเป็นสีดำ Asperger เนี่ยจะเป็นสีเทาๆก็คือจะเป็นคนที่มีอาการบางอย่างคล้ายออทิสติกแต่ว่าหรือเหมือนออทิสติกแต่ว่าไม่ได้รุนแรงเท่าออทิสติกและเกณฑ์ของ Asperger คือ IQ ปกติคือ90ขึ้นไปจนกระทั่งถึงสูงเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะมีระดับสติปัญญาที่ดีนี่คือเกณฑ์ของ Asperger ก็จะเป็นอย่างนั้นครับเนาะก็อธิบายให้เข้าใจกันประมาณนี้แต่ว่าในปัจจุบันนี้เขาได้ใช้เกณฑ์วินิจฉัยคู่มือจิตเวชนะครับตัวใหม่ก็คือ DSM-5 นะครับคือปัจจุบันนี้ DSM-5 เนี่ยได้ระบุว่าทุกอย่างเนี่ยทุกกลุ่มเนี่ยได้รวมกันเป็นAutism Spectrum Disorder คือกลุ่มออทิสติกกับ Asperger เนี่ยรวมกันเป็น Autism Spectrum Disorder หรือ ASD แล้วก็ว่าเขามองว่าสุดท้ายพวกนี้ก็คือเป็นอาการอย่างหนึ่งของออทิสติกที่เป็นสเปกตรัมที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้จึงกล่าวได้ว่าลักษณะพฤติกรรมของ Asperger Syndrome นั้นก็คือ Autistic
ระดับอาการเล็กน้อยหรือออทิสติกระดับ1นั่นเองครับหรือออทิสติกเลเวล1นั่นเองเนาะก็คือรวมอยู่ในนั้นแล้วก็คือแอสเบอร์เกอร์เนี่ยก็รวมอยู่ในออทิซึมสเปกตรัมที่เป็นระดับ1ไปนะครับในปัจจุบันนี้หรือที่เรียกว่าไมล์ออทิซึมหรือจะเรียกอีกอย่างนึงว่าไฮฟังชั่นนิ่งออทิซึมก็ได้นะครับเขารวมเป็นอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้วด้วยเกณฑ์ปัจจุบันนี้ครับก็อธิบายให้เข้าใจกันประมาณนี้แล้วกันครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีเตอร์เชษหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ